สดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับดิฉันติ้งกนิกาบายพูนสินการ์เด้นค่ะจากที่เราได้ทราบกันอยู่นะคะเกี่ยวกับความหลากหลายของพืชในวงเอลอยใช่ไหมคะเราก็เลยจะมาบอกวิธีการจำแนกแยกกลุ่มสปีชีส์ของเจ้าไม้พวกนี้นะคะเนื่องจากว่าไม้พวกนี้ค่ะบางตัวนี่มีลักษณะคล้ายใกล้เคียงกันมากใช่ปะคะเราจะมาแยกสักประมาณ10กลุ่ม10วงในสปีชีส์ของเอลอยที่กำลังได้รับความนิยมกำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้นะคะ EP นี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการแยกเจ้าฟิโลเดนดอนกับอันเทเรียมนะคะเนื่องจากเจ้า2วงเนี่ยนะคะเขาเป็นอะไรที่มีความค่อนข้างเหมือนกันเยอะนะคะเพราะงั้นค่อนข้างแยกยากสำหรับมือใหม่นะคะเสร็จแล้วนะคะตามตำราหรือตามหลักวิชาการเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องเข้าไปดูกันที่ DNA ของพืชค่ะเพื่อที่จะแบ่งเป็นกลุ่มว่า DNA ตัวนี้เหมือนกันก็จะดูกลุ่มนี้ตัวนี้แตกต่างกันยังไงก็จัดกลุ่มจาก DNA ค่ะซึ่งเราจะไม่ได้เข้าไปดูในลักษณะถึงขนาดนั้นนะคะนี่การจำแนกที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมทราบในวันนี้ค่ะก็เป็นลักษณะของเทียบเคียงจากลักษณะทางกายภาพภายนอกค่ะซึ่งก็แยกจากใบรากดอกลำต้นแล้วก็ตัวก้านนะคะรวมแม้กระทั่งยางของพืชด้วยค่ะเดี๋ยวเราตามกันไปดูค่ะว่าความเหมือนและความแตกต่างของเจ้าฟิโลเดนดอนและอันเทเรียมเหมือนและแตกต่างกันยังไงคะค่ะสิ่งแรกที่เราจะสังเกตได้ง่ายสุดเลยนะคะก็คือใบค่ะอันเทเรียมต้นนี้นะคะเขาชื่ออันเทเรียมวิชิไอใช่ไหมคะหรือเราเรียกภาษาการตลาดว่าคิงอันเทเรียมนะคะแล้วก็ต้นนี้เป็นฟิโลค่ะชื่อเอสเมเรนเดนเซ่ค่ะเป็นฟิโลเดนดอนเนาะทีนี้เราก็มาดูซิลักษณะทางภายนอกเนี่ยเรามองเผินๆผ่านๆใช่ไหมดูทรงใบยาวเหมือนกันแล้วก็มีลักษณะที่ยับเหมือนกันด้วยแต่ว่าเราจะเทียบเคียงความแตกต่างให้ดูกันชัดๆนะคะดูที่เนื้อใบก่อนเลยค่ะอันเทเรียมลักษณะของเนื้อใบนะคะจะมีเส้นใยใบที่เขาค่อนข้างเยอะลักษณะตาข่ายในเนื้อใบนะคะเจ้าฟิโลค่ะดูค่ะลักษณะของใบเขาเนี่ยค่ะใบจะบางมือกว่าด้วยแล้วก็ความนุ่มมือก็จะนุ่มเยอะกว่าเจ้าอันเทเรียมนะคะแล้วก็ลักษณะของโครงสร้างของใบนะคะอวบน้ำมากกว่าอันเทเรียมค่ะนอกจากดูลักษณะของโครงสร้างของผิวใบแล้วเนี่ยนะคะก็มาดูตรงนี้ค่ะอันนี้ก็คือกระดูกใบนะคะที่จะเรียกว่ากระดูกใบหรือเส้นกลางใบนะคะลักษณะของฟิโลเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็จะค่อนข้างแบนนะคะจะไม่ขึ้นเป็นกระดูกอันเทเรียมเนี่ยคือจะขึ้นกระดูกชัดเจนเลยแล้วก็แคบกว่าฟิโลเดนดอนนะคะทีนี้เรามาดูกันที่ดอกนะคะข้อสังเกตที่ดอกของอันเทเรียมนะคะตัวนี้เป็นดอกของอันเทเรียมวิชิไอเนาะเห็นไหมคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีปลีดอกและจานรองดอกอันนี้สังเกตง่ายมากถ้าหากว่าเห็นดอกนะคะเราสามารถตอบได้100%เลยว่าอันนี้คืออันเทเรียมค่ะเดี๋ยวติ้งจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูดอกของเจ้าฟิโลแม็กซิมัมยักษ์ใหญ่ตัวนี้นะคะนี่คือดอกของเจ้าฟิโลแม็กซิมัมเนี่ยนะคะลักษณะดอกของฟิโลเนี่ยค่ะจะแตกต่างกันกับอันเทเรียมก็ตรงที่ว่าตัวกาบหุ้มดอกนะคะเขาจะหุ้มปลีดอกจนมิดเลยปลีดอกก็คือตัวเกสรตัวผู้ตัวเมียด้านในค่ะเขาก็ห่อจนมิดเลยพอเวลาเขาบานนะเขาก็บานเพียงแค่เพเยอเขาไม่ได้แบบว่าจานรองเขาไม่ได้บานอ้าเหมือนกับเจ้าอันเทเรียมนะคะพอดีเลยค่ะเราเจอเจ้าฟิโลเพลตาตัมเนาะดอกกำลังบานแต่เมื่อกี้นี้ดอกเขายังตูมอยู่แต่ตอนเนี้ยต้นนี้ดอกบานเห็นไหมคะลักษณะดอกบานก็ไม่ได้มีจานรองดอกที่มันเหมือนกับอันเทเรียมเพราะงั้นถ้าเราเห็นดอกของฟิโลเราสามารถบอกได้เลยว่าอันนี้คือฟิโลอันนี้คืออันเทเรียมแต่ว่าเราไม่สามารถเห็นดอกได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการสังเกตในส่วนประกอบอื่นๆของลำต้นของพืชประกอบกันไปด้วยค่ะทีนี้เรามาดูกันตรงนี้ชัดๆนิดนึงค่ะอันนี้คือดอกของหน้าวัวใบใช่ไหมคะที่เมื่อกี้นี้บอกคือจะเป็นปลีแล้วก็เป็นจานรองดอกเลยแต่นี้พอเป็นดอกของฟิโลเนี่ยค่ะที่เมื่อกี้เราบอกว่าเขาจะมีจานรองดอกที่ว่ามันห่อตัวเกสรของเขาเลยค่ะพอผ่าดูข้างในค่ะเดี๋ยวติ้งลองกรีดให้ดูนะคะเห็นไหมน้ำยางออกมาเพียบเลยแล้วลักษณะของส่วนประกอบของเขามันจะเป็นน้ำเยอะ
นี่คือจานรองดอกที่เราจะต้องแกะออกมาอันนี้เป็นเกสรตัวเมียค่ะด้านบนจะเป็นเกสรตัวผู้ค่ะส่วนดอกหน้าวัวนะคะเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียนะคะจะออกอยู่ในบริเวณเดียวกันแบบนี้เลยค่ะใหญ่ซิมันเป็นเหมือนกันไหมใหญ่มากไหมก็มีคนอยากเห็นแหละว่าข้างในจะเจออะไรอยู่ข้างในบ้างยางของฟิโลติดเสื้อนะคะซักไม่ออกนะต้องระวังเขาจะหนาพวกนี้พอเวลาผสมเนี่ยนะคะพวกฟิโลเนี่ยผสมเขาจะยากกว่าเพราะว่าตัวเขาห่อปรีเขาห่อมิดเลยอ่ะอันนี้เกสรตัวผู้สุกเห็นไหมคะอันนี้ค่อนข้างชัดใหญ่มากอันนี้เป็นเกสรตัวผู้ค่ะพอเวลาเขาสุกปุ๊บก็จะเป็นละอองตัวนี้เป็นเกสรตัวเมียค่ะอันนี้ดอกมันเก่าแล้วเนาะมันหมดอายุแล้วพอเราเห็นดอกปุ๊บใช่ไหมคะเราก็เห็นความชัดเจนเลยเนาะว่าอันนี้เป็นอันเทอเรียมแน่นอนละแต่ละทีนี้มาดูข้อบ่งชี้ต่อไปของก้านค่ะก้านอันเทอเรียมค่ะกับก้านฟิโลเดนดรอนต่างกันยังไงก้านอันเทอเรียมจะเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะกลมทั้งก้านนะคะจะไม่มีกาบห่อใบเหมือนกับเจ้าฟิโลแล้วก็จะไม่มีขนนะคะแต่ว่าลักษณะของก้านเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าเป็นก้านสามเหลี่ยมก้านสี่เหลี่ยมก้านเป็นร่องอันนั้นยังไงก็แล้วแต่ก็จะไม่มีกาบห่อใบค่ะแต่ลักษณะกาบที่มันอ้าอยู่ที่โคนก้านเนี่ยนะคะไม่ใช่สำหรับห่อใบแต่เป็นตำแหน่งที่เจ้าดอกของอันเทอเรียมอะค่ะเขาจะโผล่มาจากกาบตรงโคนก้านเนี่ยนะคะจะโผล่ทุกก้านอันเทอเรียมมีใบออก1ใบก็จะมีดอกออก1ดอกค่ะต่อมาก็คือลักษณะของก้านใบของเจ้าฟิโลเดนดรอนนะคะก็จะมี1ก้านใบที่มีลักษณะเป็นกาบค่ะดูตรงนี้นี่ค่ะก้านใบที่มีลักษณะเป็นกาบก็คือเห็นคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ติ้งเลือกอันที่มันอ่อนมันจะมีกาบห่อหลอดใบเดิมอะค่ะออกมาก่อนเห็นไหมคะพอเวลาใบเขาแก่แล้วเนี่ยก้านใบเขาก็จะมีตรงส่วนโคนก้านนะคะที่เขาจะอ้าแต่ว่าก็จะมีส่วนที่มันกลมมันจะสุดคอใบแบบนี้นะคะอันนี้คือลักษณะหนึ่งในลักษณะของก้านใบของเจ้าฟิโลเดนดรอนค่ะต่อมาก็คือก้านใบที่เขามีลักษณะเป็นก้านมีขนค่ะฟิโลเดนดรอนจะมีก้านใบที่มีขนค่ะซึ่งอันเทอเรียมจะไม่มีความหลากหลายของเจ้าฟิโลเดนดรอนมันก็จะมีตรงนี้ด้วยคือก้านของเขาอ่ะจะมีขนที่ก้านใบบางชนิดมีบางชนิดไม่มีนะคะอีกจุดสังเกตหนึ่งนะคะที่สามารถสังเกตได้อีกจุดนึงก็คือตัวก้านใบที่เขาเป็นก้านกลมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่มีตัวกาบก้านมาห่อใบเหมือนเจ้ากิกแกสใช่ไหมคะเขาก็จะมีตัวกาบสำหรับห่อใบอ่อนนะคะตอนที่ใบอ่อนเขายังไม่งอกออกมาใช่ปะคะจะมีตัวกาบตัวเนี้ยสำหรับห่อใบอ่อนของเขาลองดูตรงนี้ไม่รู้จะโฟกัสได้ปะเห็นไหมคะเนี่ยใบอ่อนกำลังจะเริ่มแหลมขึ้นมาละลำต้นของอันเทอเรียมนะคะส่วนใหญ่เขาจะเป็นลักษณะลำต้นที่มีลักษณะข้อใบอะค่ะการขึ้นของข้อใบอะค่อนข้างถี่กว่าฟิโลเดนดรอนค่ะส่วนเจ้าฟิโลเดนดรอนเนี่ยนะคะข้อใบเขาเนี่ยค่อนข้างจะห่างนี่ค่ะนี่คือลักษณะของลำต้นของอันเทอเรียมก็คือเนี่ยเห็นไหมคะใบนี้กับใบนี้ช่องเขาจะค่อนข้างชิดกันมากแต่ว่าตัวเลื้อยก็มีแต่ว่าไม่มากนะคะจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าอันเทอเรียมที่เมื่อกี้ติ้งพูดถึงให้คุณผู้ชมฟังนะคะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะที่ค่อนข้างเลื้อยก็หมายถึงว่าช่องของใบแต่ละใบนะคะใบนี้กับใบนี้ช่องว่างมันค่อนข้างห่างกันมากเราก็เลยถือว่าค่อนข้างเป็นตัวที่เลื้อยแต่ว่าพบได้ไม่มากนักในอันเทอเรียมนะคะค่ะทีนี้เราจะมาดูตรงลำต้นนะคะสังเกตจากลำต้นของฟิโลค่ะลำต้นของฟิโลเนี่ยค่ะช่องก้านใบของเขาเนี่ยจะค่อนข้างยาวหรือพูดง่ายๆเลยว่าเป็นลักษณะพืชกึ่งเลื้อยเลยก็ยังว่าได้เลยนะคะหรืออาจจะถึงกับเลื้อยเลยทุกข้อก้านเนี่ยค่ะของเจ้าฟิโลเนี่ยเขาก็จะมีรากออกตามข้อก้านรากตัวนี้ค่ะมีประโยชน์เพื่อการยึดเกาะผิวสัมผัสต่างๆเพื่อที่จะให้ลำต้นเขาสูงขึ้นนะคะทีนี้เมื่อลำต้นเขายึดเกาะอะไรได้แล้วเนี่ยค่ะพอเขายึดแล้วเนี่ยช่วงของก้านใบเนี่ยเขาก็จะสั้นลงนี่ต้นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นลูพินัมเหมือนกันเราลองเอามาวัดดูให้คุณผู้ชมเห็นไหมคะช่องเขาจะสั้นลง
ลดรูปของลำต้นลงไปครึ่งหนึ่งอะค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยเจ้าฟิโลเนี่ยค่ะมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งซึ่งแตกต่างกับเจ้าอันเทเรียมเนี่ยเวลาโตเต็มที่เขาจะมีรูปร่างหน้าตาสวยใหญ่ก็จริงแต่ฟิโลมันเพี้ยนไปกว่านั้นก็คือเวลาโตเต็มที่เนี่ยนะคะเขาจะมีรูปร่างหน้าตาที่ผิดแปลกไปจากเดิมซึ่งบางคนเขาเรียกว่ามันเป็นภาคแปลงร่างอะค่ะเนี่ยค่ะอันนี้คือลูพินัมเหมือนกันเห็นไหมคะพอเวลาเขาแปลงร่างแล้วเขาก็จะมีหูเวลาเขาโตเต็มที่เนี่ยค่ะซึ่งอันเทเรียมไม่ได้แปลงร่างนะคะแต่ฟิโลเขาสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้นี้เรามาดูกันที่รากของพืช2 กลุ่มนี้นะคะอันนี้เป็นรากของอันเทเรียมซูเปอร์บัมนะคะนี่รากก็จะมีลักษณะอวบน้ำมากกว่ารากของฟิโลเดนดอนนะคะเราก็จะมีความมีขนนิดนะคะขนอ่อนๆเบาๆอ่ะค่ะให้คุณผู้ชมลองนึกถึงรากของกล้วยไม้ไว้เดี๋ยวที่ลองถอดกระถางให้ดูเห็นไหมคะนี่คือรากของอันเทเรียมทีนี้เรามาดูรากของเจ้าฟิโลเดนดอนนานการีเทนนะคะนี่ค่ะลักษณะรากของเขาอ่ะก็จะผอมกว่ารากของอันเทเรียมเนาะแล้วก็มีความเหนียวกว่าเดี๋ยวเราไปลองดูอันอื่นซิลองเทียบดูซิว่ามันชัวร์หรือเปล่าเออเบสเซนนะคะเลดเอเมอรัลนี่ค่ะลักษณะของรากยังไงลองหักดูเห็นปะหักแต่ไม่ขาดนะคะดึงก็จะไม่ค่อยเปราะมากเท่าเจ้าอันเทเรียมลักษณะรากก็จะเล็กกว่าเห็นไหมคะเล็กกว่าอันเทเรียมขนอ่อนๆนี่คือมีหน้าที่สำหรับดูดน้ำนะคะแต่ว่ารากก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อวบเท่ารากของอันเทเรียมรากจะเส้นเล็กกว่าแต่ว่าความฝอยก็จะฝอยมากกว่าด้วยเหนียวกว่าสุดท้ายนะคะถ้าทุกคนดูแล้วเทียบแล้วใบก็แล้วดอกก็แล้วก้านก็แล้วลำต้นก็แล้วยังงงอยู่ตัดสินโดยวิธีนี้เลยค่ะรับรองชัวร์และเคลียร์แน่นอนก็คือตัดดูค่ะอันนี้ไม่ได้โหดนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันถึงเวลาที่จะต้องตัดเขาแล้วเนื่องจากว่าใบเขามันเก่านะเราก็จะตัดออกมาใบเขามันจะจำเป็นจะต้องตัดอยู่แล้วค่ะหมดอายุละเห็นไหมคะที่ติ๊งบอกตั้งแต่แรกเลยว่าส่วนประกอบของอันเทเรียมนะคะมันประกอบด้วยไฟเบอร์หรือเส้นใยค่อนข้างมากทำให้เขาไม่ค่อยมีเห็นไหมไม่มีอย่างเดี๋ยวพาไปดูฟิโลสิอันนี้เป็นฟิโลเอสเมเรนเดนนะคะเห็นไหมคะตักแป๊บนึงน้ำยางจะออกมาแล้วเห็นยางไหมอยากให้ YouTube เขาทำแบบได้กลิ่นด้วยนะเพราะว่ายางของเจ้าฟิโลเดนดอนนะคะเขาจะมีกลิ่นด้วยคล้ายๆกันกับยางมะม่วงค่ะก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวเลยอันนี้อย่าให้เปื้อนเสื้อนะถ้าเปื้อนเสื้อซักไม่ออกนะคะเพราะงั้นเราแยกกันได้อย่างชัดเจนนะคะกับอันเทเรียมกับฟิโลค่ะที่เขาจะมีน้ำยางออกมามากอย่างเหตุผลที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเจ้าก้านและโครงสร้างของเจ้าฟิโลเดนดอนนะคะจะประกอบด้วยน้ำมากกว่าเจ้าโครงสร้างของอันเทเรียมค่ะแล้วนี่เพิ่งจะมีข้อมูลใหม่ล่าสุดมาจากเพื่อนๆนะคะช่วยกรุณาหาข้อมูลมาให้เราว่าไอ้เจ้าจุดที่พบเห็นอยู่บนผิวของเจ้าฟิโลเดนดอนนะคะก็คือเป็น EFNS นะคะอันนี้ก็คือต่อมที่เป็นตัวที่สร้างน้ำตาลก็คือน้ำเชื่อมค่ะซึ่งจะมีอยู่ในพืชไม่กี่ชนิดในกลุ่มเอลอยนะคะซึ่งเจ้าฟิโลเดนดอนเป็นหนึ่งในชนิดพืชที่สามารถพบเจ้าจุดต่อมน้ำหวานพวกนี้ได้ค่ะเขาบอกว่ามันหวานไม่กล้าชิมเนี่ยค่ะเนี่ยนะมันจะมีน้ำเชื่อมออกมาค่ะเพื่อเป็นตัวล่อมดล่อแมลงตรงนี้นะคะสามารถพบได้ในฟิโลค่ะแต่ในอันเทเรียมไม่มีนะคะเจ้าต่อมน้ำหวานนี้นะคะมีประโยชน์เพื่ออะไรคะคือในธรรมชาติเนี่ยนะคะตามป่าเนี่ยเขาก็จะมีพวกแมลงต่างๆเนี่ยนะคะเข้ามากัดกินยอดอ่อนใบของต้นไม้ใช่ไหมคะทีนี้ธรรมชาติก็เลยสร้างต่อมน้ำหวานนี้เพื่อมาล่อมดเจ้ามดนี้ก็มีประโยชน์ค่ะเมื่อมากินน้ำหวานแล้วเห็นเจ้าแมลงตัวอื่นๆเนี่ยมากัดกินยอดต้นไม้นี่ใช่ไหมคะเขาก็จะช่วยกำจัดกันกัดกินแมลงอันนี้ด้วยแล้วต้นนี้คือเจ้าลองเกียววัตตัมค่ะก็คือมีจุดที่สร้างน้ำหวานเหมือนกันแล้วก็จะมีอยู่ที่ก้านใบด้วยค่ะแต่นี่เจ้าน้ำหวานพวกนี้ค่ะก็จะ
ทำให้เกิดเชื้อรานี่เห็นไหมคะเห็นเชื้อราดำๆไหมราพวกนี้เขาเรียกว่าราเขม่าค่ะเกิดจากน้ำหวานที่มดมันกินไม่หมดนะคะอันนี้คือเป็นข้อบ่งชี้ถึงการแยกฟิโลข้อหนึ่งนะคะกับอันทูเรียมเป็นยังไงคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่แล้วก็ลองหัดแยกดูนะคะจริงๆแล้วสิ่งที่ติ้งนำเสนอให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้นะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งจากการสังเกตนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาเสมอนะคะคุณผู้ชมต้องไม่หยุดที่จะขวนขวายค้นคว้าหาข้อมูลค่ะแล้วก็เราจะกลับมาเจอกันในคลิปหน้าเกี่ยวกับการแยกสปีชีส์ของเจ้ามอนสเตอร่ากับพวกอะมิเดียมหรือว่าอีพิเพิร์มนัมนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะCome as I get